วชุมชนบ้านทะเลน้อย แล้วก็เป็นประธานบ้านโฮมสเตย์บ้านทะเลน้อยท่องเที่ยวบ้านทะเลน้อยด้วยต่อไปนะคะเราก็จะไปล่องเรือปลูกป่ากันนะคะ ไปกันเลยค่ะเราจะปลูกป่าชายเลนกันนะคะ ก็คือจุ่มลงไปในนี้เลยนานไหมคะที่แบบต้นกงอางจะโตขนาดนี้ค่ะนานหลายปีใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะตรงนี้มันน่าจะถึง10 ปีเลยเนี่ยเกิน10 กว่าปีเนี่ยอยู่ใหญ่ๆเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยอยู่ใหญ่ๆเนี่ยดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะอยากสัมผัสเห็นไหมค่ะอยากสัมภาษณ์อยากถามว่าทิศหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมอะคะคิดยางว่าเป็นหวานหลังเล็กๆเนี่ยก็อาทิตย์กว่าถ้ายางนี่ก็ครึ่งเดือน แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจให้คุณป้าแบบมาทำไอเนี้ยป่าทำโรงเรียนก่อน
ที่นี่ก็ชอบ รสชาติแตกต่างจากที่อื่นยังไงคะกล้วยที่นี่อะค่ะ รสชาติที่นี่ก็จะบอกว่าแตกต่างไงก็บอกมันก็หวานนุ่มรสชาติแบบหวานธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย แล้วก็เป็นไส้นิ่มไม่มีเม็ด เพราะว่าน้ำของที่นี่มัน นั่นเป็นกล้วยสามน้ำ คุณยายทำมานานหรือยังคะ ทำมานานแล้วค่ะ กี่ปีแล้วคะ 3-4 ปีแล้ว ก่อนก็เคยทำเป็นแต่ว่ายังไม่ได้รายละเอียดแล้วมาทำแล้วก็ทำให้มันละเอียดก่อน2 วันต่อ1 ใบ ขายใบ150ก็มี2 แบบ